วันนั้นในเดือนเมษายนปีคศ1900เรือเล็กลำหนึ่งบรรทุกนักดำน้ำเก็บฟองน้ำชาวกรีกมุ่งหน้าจากเกาะซีมีไปยังชายฝั่งแอฟริกาเหนือแต่ระหว่างทางพายุลูกใหญ่ก็พัดเรือออกนอกเส้นทางเมื่อพายุสงบพวกเขาพบว่าตัวเองอยู่ในอ่าวของเกาะเล็กๆระหว่างเกาะครีตและผืนแผ่นดินกรีกหลักเกาะนั้นมีชื่อว่าแอนติคีเทรากัปตันดิมิทริออสคอนทอสผู้นำของลูกเรือตัดสินใจไม่เสียเวลาและส่งนักดำน้ำลงไปสำรวจหาฟองน้ำในก้นทะเลแต่สิ่งที่พวกเขาพบไม่ใช่ฟองน้ำลึกลงไป45 เมตรจากผิวน้ำมีเรือสินค้าขนาดมหึมาจมอยู่ใต้ทะเลนานเกือบ 2,000 ปีนักดำน้ำคนแรกที่ขึ้นมาถึงกับพูดด้วยเสียงสั่นผมเห็นกองศพของคนเปลือยจำนวนมากนอนเรียงรายอยู่ใต้น้ำแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ศพมันคือรูปปั้นหินอ่อนและทองสำริดของศิลปะกรีกโบราณในเรือสินค้าโรมันที่จมลงเมื่อประมาณ60 ปีก่อนคริสตกาลนี่คือการค้นพบเรือจมทางโบราณคดีครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์แต่สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ทั้งโลกไม่ใช่รูปปั้นไม่ใช่เครื่องประดับไม่ใช่เหรียญทองแต่เป็นก้อนทองสำริดขนาดเล็กที่ถูกเก็บกู้ขึ้นมาในเดือนกรกฎาคมปี 1901 ก้อนที่ดูเหมือนแค่เศษโลหะผุพังแต่ภายในมันซ่อนเครื่องจักรที่ฉลาดที่สุดในยุคโบราณเอาไว้เครื่องจักรที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันยังคงพยายามถอดรหัสมันอยู่จนถึงทุกวันนี้ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unknown File TH แฟ้มลับที่โลกไม่อยากให้คุณรู้วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปสู่ปริศนาของเทคโนโลยีที่ไม่ควรมีอยู่ในยุคของมันเครื่องจักรอายุ 2,100 ปีที่ทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์และหลังจากค้นพบนักวิทยาศาสตร์ต้องเขียนตำราประวัติศาสตร์เทคโนโลยีของมนุษยชาติใหม่ทั้งหมดมันมีชื่อว่ากลไกแอนติคีเทราหลังจากที่ก้อนทองสำริดลึกลับนี้ถูกเก็บกู้ขึ้นมามันถูกส่งไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งชาติในกรุงเอเธนส์และมันก็ถูกลืมอยู่ในมุมหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นานเกือบ1 ปีเต็มจนกระทั่งวันที่17 พฤษภาคมปี 1902 นักการเมืองชาวกรีกชื่อสปิริตออนสเตตเดินผ่านก้อนทองสำริดก้อนนั้นด้วยความบังเอิญแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาหยุดเดินบนพื้นผิวของก้อนทองสำริดมีร่องของเฟืองที่ตัดอย่างประณีตเฟืองในยุคนั้นใช้ในเครื่องจักรง่ายๆเช่นกังหันน้ำและโม่หินไม่มีใครคิดว่าชาวกรีกโบราณจะสามารถทำเฟืองที่ละเอียดระดับนี้ได้สเตทรีบเรียกลูกพี่ลูกน้องของเขาซึ่งเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ชื่อวาเลริออสเตททั้งสองพยายามแยกชิ้นส่วนของก้อนทองสำริดเพื่อดูว่าข้างในมีอะไรแต่ก้อนนี้เปราะบางมากจากการอยู่ใต้ทะเลนานนับพันปีจนแยกออกเป็น82 ชิ้นและเมื่อพวกเขาเห็นภายในทุกคนก็พูดไม่ออกภายในก้อนเล็กๆขนาดเท่ากล่องรองเท้ามีเฟืองทองสำริดไม่ต่ำกว่า37 ตัวประกอบกันอย่างซับซ้อนฟันของเฟืองแต่ละตัวมีขนาดเพียง 1.5 มิลลิเมตรตัดด้วยความแม่นยำที่แม้แต่เครื่องจักรในยุคปัจจุบันยังต้องใช้เครื่องมือชั้นสูงในการเรียนแบบแต่ก้อนนี้มีอายุมากกว่า 2,000 ปีตามหลักประวัติศาสตร์ที่นักโบราณคดีรู้กันดีในยุคนั้นมนุษย์ยังไม่มีเทคโนโลยีในการสร้างเครื่องจักรซับซ้อนระดับนี้เครื่องจักรที่ใกล้เคียงที่สุดปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์จากบันทึกของนักประวัติศาสตร์คือนาฬิกาในมหาวิหารยุโรปในศตวรรษที่ 14ซึ่งห่างจากกลไกแอนติคีเทรานานถึง 1,400 ปีใช่ครับคุณฟังไม่ผิด 1,400 ปีนักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นไม่กล้าเชื่อสายตาตัวเองหลายคนคิดว่ามันต้องเป็นของหลอกแน่ๆต้องเป็นเครื่องจักรยุคใหม่ที่ตกลงไปในเรือจมโดยบังเอิญแต่การตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าทองสำริดที่ใช้สร้างมีอายุตรงกับยุคโบราณจริงๆมันคือของจริงเครื่องจักรอายุ 2,100 ปีที่ไม่ควรมีอยู่แล้วเครื่องจักรนี้ทำอะไรได้นานหลาย10 ปีไม่มีใครเข้าใจกลไกของมันจนกระทั่งในยุค 1970 นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษชื่อเดเร็ก เดอโซลาไพรส์ใช้เทคนิคเอ็กซเรย์สแกนเข้าไปในก้อนและในปี 2005 ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอนเจนใช้เทคโนโลยี CT สแกน 3 มิติสแกนเข้าไปในชิ้นส่วนทุกอนูสิ่งที่พวกเขาพบทำให้โลกตะลึงบนพื้นผิวด้านในของเครื่องจักรมีตัวอักษรกรีกโบราณสลักอย่างละเอียดรวมหลายพันคำมันคือคู่มือการใช้งาน
นักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าใจแล้วว่ากลไกแอนติคีเทราไม่ใช่แค่เฟืองธรรมดามันคือคอมพิวเตอร์อนาล็อกเครื่องแรกของโลกเครื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคำนวณดาราศาสตร์ในระดับที่นักวิทยาศาสตร์ยุคปัจจุบันยังต้องประหลาดใจ 1. มันคำนวณตำแหน่งของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ทั้ง5ดวงที่มนุษย์ยุคนั้นเห็นได้ด้วยตาเปล่าคือดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ 2. มันทำนายสุริยุปราคาและจันทรุปราคาล่วงหน้าได้หลายสิบปีโดยใช้รอบที่เรียกว่าซารอสรอบ18ปี1วัน 3. มันคำนวณข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ตลอดทั้งปี 4. มันติดตามรอบของกีฬาโอลิมปิกในยุคโบราณที่จัดทุก4ปีความแม่นยำของมันนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าสามารถคำนวณตำแหน่งดาวเคราะห์ได้แม่นยำถึงระดับ1องศาใน500ปีนั่นแปลว่าถ้าคุณตั้งวันที่ของวันนี้ในเครื่องจักรอายุ 2,100 ปีนี้มันจะบอกคุณได้ทันทีว่าคืนนี้ดวงจันทร์อยู่ที่ไหนสุริยุปราคาครั้งต่อไปจะเกิดเมื่อใดและดาวเคราะห์แต่ละดวงอยู่ในตำแหน่งใดบนท้องฟ้าผู้ใช้เพียงแค่หมุนคันโยกที่ด้านข้างเครื่องจักรก็จะแสดงผลทันทีบนหน้าปัดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนี่คือความสามารถที่มนุษย์ทำได้อีกครั้งหลังจากนาฬิกาในมหาวิหารยุโรปในศตวรรษที่ 14แล้วใครเป็นคนสร้างกลไกแอนติคีเทราจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้คำตอบที่แน่ชัดแต่นักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าผู้สร้างอาจเป็นนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นคนที่ชื่อฮิปปาคัสแห่งโรดเขาเป็นบิดาของวิชาดาราศาสตร์ผู้คำนวณขนาดของดวงจันทร์และระยะห่างจากโลกได้ใกล้เคียงความจริงและเขามีชีวิตอยู่ตรงกับยุคที่กลไกแอนติคีเทราถูกสร้างขึ้นแต่ก็มีนักทฤษฎีอีกกลุ่มที่กลับเชื่อในสิ่งที่น่าตกใจกว่านักทฤษฎีสมคบคิดบางกลุ่มเชื่อว่าความรู้ที่ใช้สร้างกลไกนี้อาจสืบทอดมาจากอารยธรรมที่หายไปอารยธรรมที่ครอบครองเทคโนโลยีเกินกว่ามนุษย์ในยุคนั้นอารยธรรมนั้นมีชื่อว่าแอตแลนติสเหตุผลที่พวกเขาเชื่อคือความซับซ้อนของกลไกนี้ไม่สมเหตุสมผลกับเทคโนโลยีของยุคโบราณทั่วไปและไม่มีเครื่องจักรอื่นในยุคนั้นที่ใกล้เคียงระดับนี้เลยแม้แต่น้อยแต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ยังคงไม่เชื่อทฤษฎีนี้เพราะกรีกโบราณมีนักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์ในระดับสูงพอที่จะคิดค้นเทคโนโลยีนี้ได้ด้วยตัวเองเพียงแต่ความรู้นั้นสูญหายไปหลังการล่มสลายของอารยธรรมกรีกโบราณจนถึงทุกวันนี้กลไกแอนติคีเทราจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งชาติในกรุงเอเธนส์ในตู้กระจกเล็กๆที่ผู้ชมส่วนใหญ่เดินผ่านโดยไม่รู้ว่าภายในตู้นั้นมีสิ่งที่ทรงคุณค่ากว่ารูปปั้นกรีกที่จะแสดงอยู่รอบๆมันคือพยานหลักฐานของอัจฉริยะมนุษย์ในยุคโบราณที่บันทึกในประวัติศาสตร์ไม่เคยกล่าวถึงนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันตั้งคำถามที่ยังไม่มีคำตอบถ้าชาวกรีกโบราณสร้างเครื่องจักรซับซ้อนระดับนี้ได้แล้วเทคโนโลยีอื่นในยุคเดียวกันจะมีอะไรอีกบ้างที่อาจถูกกลืนหายไปใต้ทะเลเหมือนกลไกแอนติคีเทราและยังคงรอการค้นพบครั้งต่อไปทุกครั้งที่นักโบราณคดีดำดิ่งสู่ก้นทะเลตำนานของแอนติคีเทราก็จะเตือนเราว่ายังมีสิ่งที่เรายังไม่รู้ซ่อนอยู่อีกมากมายในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติผู้สร้างกลไกแอนติคีเทราอาจเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะแห่งยุคโบราณหรืออาจเป็นเศษเสี้ยวของอารยธรรมที่หายไปจากโลกใบนี้คำตอบที่แน่นอนอาจไม่มีวันถูกค้นพบแต่สิ่งที่แน่นอนคือกลไกแอนติคีเทราจะยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีของมนุษยชาติตลอดไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบถ้าคลิปนี้ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ใน Unknown File TH